รอยากรู้เทคนิคการทำจิ๊บโซคัตติ้งนะคะต้องดูคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับพบกับพีทแล้วก็พี่เล็กนะคะกับ Little One Plant Nursery ค่ะสำหรับเทปนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการทำคัตติ้งดอสทิเนียจิปโซไฟล่ากันค่ะคือดอสทิเนียจิปโซไฟล่าเนี่ยมันก็มีวิธีการขยายพันธุ์ในรูปหลากหลายรูปแบบแรกก็คือการเพาะเมล็ดคลิปที่แล้วเราก็ทำให้ดูแล้วคลิปนี้เราก็เลยจะมาทำการคัตติ้งให้ดูคัตติ้งมีข้อดีไหมคะคุณข้อดีก็คือจิปโซเนี่ยเป็นไม้ที่เวลาตัดชำเนี่ยง่ายครับเป็นไม้ที่ง่ายตัวนึงเลยแหละอะไรนิยามของคำว่าง่ายของคุณง่ายคือติดง่ายข้อเสียก็คือมันก็จะไม่มีโคนนะครับแล้วก็รูปร่างน่าเกลียดด้วยแต่ผลประโยชน์ที่จะได้รับก็คือ จะติดดอกง่ายขึ้นคัตติ้งเนี่ยนะติดดอกง่ายขึ้นใช่เพราะอะไรดูไม่มีเหตุผลเลยไม่รู้ในกรณีที่เราได้ไม้ป่ามาเนื้อไม้มันแก่มากแข็งมากแล้วก็เวลารากมันออกมันก็จะเป็นรากฝอยเส้นเล็กๆมา2 เส้น 3 เส้นในไม้ป่านะครับมันก็เลยไม่ค่อยทีนี้เวลาแตกกิ่งแตกใบใหม่หรือออกดอกเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยให้ผลผลิตเท่าที่ควรดอกเล็กไม่ติดดอกฟออะไรก็แล้วแต่ทีเนี้ยเราก็เลยลองตัดมาชำดูนะครับพอตัดมาชำดูปรากฏว่าได้ผลดีคือดอกดีมากเหมือนมันได้สร้างรากใหม่ใช่สร้างรากใหม่คล้ายๆทำสาวเนี่ยใช่แต่ข้อเสียก็คือมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆโดเดแบบนี้อันนี้คือตั้งแต่รุ่นไหนมาแล้วไม่รู้เราก็เลยเอาตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยอันนี้ก็คือตัวอย่างแบบไม้ป่าเนี่ยไม้ป่าเนี่ยทำไมมันถึงต้องด้วนกุดเพราะว่าเราเห็นว่ามันไม่เวิร์กเราก็เลยต้องตัดมันคือกว่าที่เราจะรู้สึกว่ามันไม่เวิร์กเนี่ยเลี้ยงมันมาประมาณ3 ปี 5 ปีเลยนะแล้วแบบดอกก็ไม่มาอะไรก็ไม่มาใบก็กว่าจะออกอะไรพอเปลี่ยนเครื่องปลูกทีก็มีรากอยู่นิดหน่อยอาจจะรากเยอะแต่มันก็ไม่ขยับอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยสรุป3 ปี 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้อะไรแต่ถ้าตัดชำปุ๊บมันก็แตกดีพอรากเริ่มเดินก็แตกดีก็ออกดอกเต็มกลายเป็นผลผลิตที่ดีถ้าจะทำเอาเก็บไว้เก็บเมล็ดเพื่อที่จะเอาไปสร้างลูกไม้แนะนำวิธีนี้คัตติ้งก็ดีเหมือนกันเริ่มก็คือว่าเริ่มจากการเลือกว่าสมมติถ้าเรามีหลายต้นหรือมีต้นเดียวก็ได้เราก็เลือกช่วงที่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเลือกต้นที่มันไม่มีดอกแล้วก็ยกมาง่ายเอาเนี่ยเราจะโชว์นี้ให้ดูก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวดิเราจะต้องอธิบายก่อนเมื่อกี้พี่บอกว่าเราจะเลือกแบบที่มันไม่มีดอกแล้วเราจะถึงมาตัดใช่ป่ะสมมุติถ้ามันมีดอกเนี่ยเราก็จะต้องรอเก็บเราต้องรอเก็บเม็ดก่อนให้มันหายดอกไปก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มที่จะทำคัตติ้งเนาะไม้ที่ปกติแล้วจิปโซเนี่ยเราจะไม่เลี้ยงอยู่ในแดด100%อยู่แล้วเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะเลือกไม้มาคัตติ้งก็คือว่าไม่ได้หรอกครับจิปโซใช่คือหรือไม้คัตติ้งประเภทอื่นๆก็ตามถ้าฝนตกคือถ้าได้น้ำฝนมาก่อนไม่ว่าจะ3 วัน 5 วันเนาะต้องทิ้งช่วงก่อนจะตัดหลังจากที่ฝนตกแล้วไม่ได้จากประสบการณ์ตัดหลังจากฝนตกเป็นยังไงคะเน่าเลยครับไม่ได้เน่าเลยตัดมาปุ๊บแล้วมันก็สมมติเราเอามาวางทิ้งไว้ให้มันคายน้ำหรือว่าให้แผลมันแห้งเพื่อที่จะเอาไปชำมันจะยุบเลยยอดเยิ่มจะเหี่ยวมันเหมือนมันอิ่มน้ำมาแล้วเราไปตัดมันอาการนั้นรู้สึกว่าเราจะโดนมาหลายครั้งแล้วเลยก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราตัดฤดูฝนไม่ได้ใช่นอกจากอิ่มน้ำแต่อิ่มน้ำประปากับอิ่มน้ำฝนมันคนละเรื่องเลยนะอิ่มน้ำฝนมันเหมือนน้ำฝนมันชะล้างสารอะไรมาก็ไม่รู้ว่าตัดปุ๊บอาการก็ออกเลยนะไม่ทันปักก็แบบดับเห็นเลยเพราะฉะนั้นเราได้เทสให้ท่านแล้วนะเพราะฉะนั้นเลือกที่แบบไม่โดนน้ำฝนมาแล้วก็หลังจากการรดน้ำอะไรยังไงเท่าไหร่มีไหมคุณไม่มีรดน้ำประปาแล้วก็รดแบบถ้ารดน้ำประปาเนี่ยครั้งทีละ2 ครั้งแล้วแต่จังหวะของแสงแดดแรงไปไม้เบามากแล้วก็ทำได้ก็ลดไปค่ะจากเมื่อกี้นะคะที่เราบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเลือกอันที่ไม่มีดอกเนาะแต่ทำไมคุณเลือกอันนี้มาดอกมันฟอร์มแล้วครับดูจากลักษณะดอกแล้วไม่มีเม็ดหรอกข้างในก็เลยเลือกมันมาเพราะว่าก้านกำลังสวยแล้วก็หน้าตาของแม่มันก็มันจะต้องตัดอยู่บ่อยๆแหละมันยาวเนอะตาตะเกียบก็นี่ไงครับส้มๆเนี่ยข้างในก็ดูรู้แล้วว่าไม่มีเม็ดอะไรเลยนะครับไม่มีเม็ดอะไรเลยอยู่แล้วบางทีมันก็เป็นดอกแบบที่ไม่สมบูรณ์นะอย่างนี้นะครับเราก็นำมาตัดใบทิ้งเ
ต้องตัดแค่ไหนคะตัดไปถึงยอดเลยก็ได้ครับเพราะว่าไงก็ต้องหลุดอยู่แล้วตัดแค่ใบเหลืองๆออกพอไหมแบบสำหรับคนใจไม่กล้าพอหรือว่าจริงๆแล้วตัดเยอะๆดีกว่าเดี๋ยวก็หลุดแค่นี้เลยเหรอใช่ครับนี่คุณดูนี่ครับเห็นหรือยังว่ามีแค่ยังไงก็เหลือแค่นี้อันนี้มันเพิ่งงอกออกมาคือมันติดแล้วไอ้ที่ยังไม่ติดก็คืออย่างนี้มันจะหลุดออกไปเหลืออย่างนี้เลยเห็นไหมครับก็คุณไม่ตัดมันก็หลุดออกมาอยู่ดีแล้วก็เป็นเชื้อราก็ไม่เวิร์กหรอกก็ตัดซะคุณไม่ต้องไปแคร์มันนั่นแหละเอาเท่านี้เลยเอาอีกเอาเท่านี้เลยเอาอีกเอาเท่านี้เลยคนนองสารอย่างโหดมีดอยู่ไหนครับเอามีดมามีดต้องแต่มีดวิธีการใช้มีดว่าไม่ว่าจะกราฟหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนจะตัดช้ำมีดต้องคมมากนะครับเอานี่เลยประมาณกะเอาประมาณสัก3 นิ้วแล้วก็ตัดแค่นี้เลยครับแล้วพอตัดเสร็จแล้วไงต่อปะต้องทาอย่างแผลที่ตอนนี้คุณทำอะไรเป็นพิเศษปะไม่ได้ทำครับมันมียางอยู่แล้วมันไม่เน่าหรอกก็ไม่ได้ทำอะไรมีอะไรมายุ่งกับมันแล้วอันนี้คุณจะตัดไหมตัดอีกอันนึงตัดโชว์ให้ดู1 อันอันนี้เราตัดแล้วตัดอีกจะไม่รู้จะมันสั้นจุดจูแล้วเราอยากเอามันอ้วนๆเนี่ยเราก็รัดซัดมันนี่เลยก็ได้ครับหรือเอานี่ละกันเพื่อไม่ให้เป็นการอะไรนะโหดร้ายกับมันจนเกินไปเอาตรงนี้แล้วกันนะครับเอาตัดปักเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ท่อนนี้มา1 ท่อนนะครับคุณโฟกัสไม่ทันเลยวิ่งโอเคทีนี้พอตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราจะช้ำได้เลยนะใช่ปะเอาทิชชู่มาครับทิชชู่มาซับยางออกก่อนเราก็จะใช้เร่งลากนิดนึงไม่เตรียมอะไรเลยเหรอเร่งลากอยู่ไหนคะไม่เตรียมครับเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณาให้เขาไม่เคยอะไรนะลดเปอร์เซ็นต์อะไรให้เราไม่ต้องโฆษณาให้เขาเราก็เร่งลากจุ่มนะครับชนิดไหนก็ได้สัก1 ชนิดมาน้ำม่วงนะคะน้ำม่วงจำไว้เดี๋ยวก่อนเกินไปขยาวครับเอาจุ่มเดี๋ยวไม่ทันลืมจุ่มช้าๆนะโอเคเอาจุ่มแล้วเหรอติดแล้วครับนี่เทคนิคการจุ่มคุณเนี่ยนะก็อะไรนะโเฮ่ๆหน่อยนะครับเสร็จแล้วคือหมายไม่ใช่ครับไม่ใช่ลูกพุ่งเอาง่ายเข้าไว้อย่าไม่ต้องเรื่องเยอะไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ต้องมาถ้วยต้องไปเอาถ้วยไปล้างอะไรไม่ต้องครับนี่อย่างนี้เลยแต่ข้างขวดเขาไม่ได้พูดอย่างนี้นะข้างขวดก็เหมือนกันว่าต้องคีปให้ยามันสะอาดอยู่ตลอดเวลาถูกป่ะช่างมันเถอะก็แค่นี้จุ่มมันเข้าไปแล้วก็ทิ้งไว้มันแห้งพอมันแห้งแล้วนะครับมันก็กลายเป็นลักษณะนี้ลักษณะนี้เราตัดเอาไว้แล้ววันก่อนนี่ครับตัดเมื่อวานนี่เองเมื่อวานนี่เองครับนี้เรายังไม่ได้เอาใบออกหรอกเราก็มาลิบใบออกใหม่ก็ได้เราก็จะจิ้มให้ดูเดี๋ยวใจเย็นเรามีกี่ฟองเรามีกี่อันเดี๋ยวโชว์ที่เราตัดไว้คือยาเนี่ยนะครับมันเป็นจุ่มยาแล้วเนาะจุ่มแล้วแต่เราจะซ้ำก็ได้เราทำให้ดูก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเครื่องปรุงนี่คุณรดน้ำมาแล้วใช่ป่ะรดมาแล้วเราทำไม่หลายวันแล้วครับเครื่องปรุงแปลว่ารดน้ำทิ้งไว้หลายวันแล้วเหรอใช่เครื่องปรุงไม่ควรจะทำสดแล้วก็มาจิ้มนะมันก็มันถ้าอยากให้เครื่องปรุงจืดอย่างที่เราเคยมีคลิปก่อนเอาวัสดุปลูกที่เก่าแล้วมาชำมันจะติดง่ายจริงนะแต่วัสดุต้องสะอาดพอเก่าแล้วมันจะสะอาดได้ไงยากมากเลยที่เก่าแล้วจะสะอาดก็ถ้าเก่าในที่นี้ก็คือถ้ารดน้ำทิ้งไว้ในระยะสักอาทิตย์1 หรือ 10 วันทิ้งไว้อย่างนั้นเลยนะดีกว่าเหรอดีกว่าผสมใหม่แบบนี้เหรอดีกว่าผสมใหม่ปุ๊บอันนี้ไม่ใหม่นะอันนี้หลายวันแล้วนะโอเคอันนี้ลักษณะกิ่งที่เราตัดมันไม่บาลานซ์กับกระถางเท่าไหร่มันยาวไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าปักเราต้องปักลึกนิดนึงเฮ้ยคุณไม่มีอะไรจิ้มนำร่องเลยเหรอคุยนำร่องเหรอครับได้ครับทำให้มันดูแบบดูมีเทคนิคทำให้มันดูเป็นโปรหน่อยใช่ไหมครับเดี๋ยวก่อนครับเอาออกมาข้างนอกไหมครับจะได้จะได้ถ่ายง่ายๆคือว่าถ้าเราคือถ้าเราเอาปลายกดจิ้มลงไปเลยบางทีเนี่ยนิ่มช้ำใช่เจ็บช้ำครับใช่ธรรมดาโดนตัดตรงนี้ก็เจ็บช้ำพอแรงแล้วใส่เข้าไปนะครับเมื่อกี้เขาเปิดรูแล้วนะคะกะระยะนี่ครับนิดนึงกดลงไปนี่กดได้เนาะใช่มันจะนิ่มขึ้นแล้วครับเพราะว่าเปิดรูมันเรียบร้อยแล้วครับพอเปิดรูมันเนี่ยมันก็กดง่ายขึ้นค่ะมีครับต้องโรยหินอะไรไหมก็จะโรยก็ได้ไม่โรยก็ได้นะครับแต่ผมไม่โรยเราขี้เกียจโรยพอมันเกิดมีปัญหาอะไรก็จะได้เคลียร์ง่ายๆไม่ต้องเปลืองหินโอเคเอาปักเลยที่เหลือที่มีอยู่ปักเลยนี่ครับดู
คือการจุ่มยาเราเราจุ่มไปแล้วนะครับเนี่ยพอเห็นไหมครับ2 อันนี้เราจุ่มแล้วแต่พอเวลาแผลมันแห้งแล้วมันหายไปนะมันต้องดูเพราะอะไรก็ยามก็แต่ว่าคุณจุ่มอีกรอบเหรอใช่ผมก็จุ่มก่อนปลูกอีกทีนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยาแผลสดมันเป็นยาแผลสดแล้วนี่แผลมันแห้งแล้วทำไมคุณจุ่มอีกก็มันมียาติดอยู่แล้วเราก็เพิ่มยาเข้าไปคุณคิดว่ามันจะเวิร์กหรือคุณคิดว่ามันเวิร์กที่ใจผมคิดเอาเองขอบคุณหมาไปกดครับให้มันขยับครับต้องไม่ขยับนะครับขยับไม่ได้นะครับคุณเคยลองไหมว่าแบบอันที่จุ่มครั้งเดียวกับอันที่แบบพอจะปักแล้วจุ่มอีกทีนึงมันต่างกันไหมหรือว่าคุณไม่อันนั้นมันเป็นโฆษณาขายยาเขาละไม่อยากไปพูดถึงก็เอาอย่างนี้แหละแล้วขยับจุ่มทีเดียวก็ได้บางทีจุ่มทีเดียวมันอาจจะเวิร์กก็ได้แต่แบบไม่นะแต่บางทีผมทำอย่างนี้เลยนะผมใช้ยาชนิดอื่นนะผมใช้ B1 แล้วบอกไม่โฆษณาแหละและเร่งร่างอีกประเภทหนึ่งจุ่มแล้วก็ลงไปอีกทีแล้วไงผลเป็นไงผลมันก็ติดนะไม่จิปโซมก็ติดง่ายของมันอยู่แล้วไม่จุ่มยาก็ติดนะแต่ช้าหน่อยแค่นั้นเองเงี้ยเดี๋ยวพอมันแห้งนะมันหายไปหมดเลยเหมือนกับไม่ได้จุ่มก็จุ่มมันทำไปอีกทีแล้วกดครับแค่นี้เนี่ยตึ๊กเข้าไปเรียบร้อยจบกระบวนท่านี่ครับตัดใบออกซะเดี๋ยวก็หล่นมาเราให้ดูว่า1 2 3 4 5 6เนี่ยเราปักได้ประมาณสัก3 อาทิตย์ได้อันนี้3 อาทิตย์นะนานเหมือนกันนะคุณไม่ปักอีก2 วันเนาะก็เดี๋ยวถ้าไม่ต้องปักหรอกเอาเท่านี้แล้วกันต้นนี้3 อาทิตย์อันนี้มีปฏิกิริยาตอบสนองน่าจะมีรากเล็กๆออกมาอยู่ข้างในแล้วไม่ต้องดึงขึ้นมาดูนะครับเพราะว่าใบมันแตกออกมาแล้วอันนี้คือใบใหม่นะครับแล้วก็เป็นด้วนๆแบบนี้แหละพวกนี้ก็เรามองจากสภาพแล้วจะยุบไหมเนี่ยไม่ยุบแล้วถ้า3 อาทิตย์เนี่ยถ้ายุบมันยุบตั้งแต่แรกแล้วมันจะเหี่ยวมาเลยอย่างที่คุณตัดวันก่อนจำได้ไหมใช่ที่คุณตัดมาแล้วแบบว่ากิ่งมันเป็นกิ่งอ่อนมันยังเขียวใสๆเลยแล้วเขาก็ตัดมาคุณพิษเขาก็ตัดมาแล้วทีเนี้ยมันก็ยุบเพราะว่ามันไม่แก่ใช่มันยุบเลยโดยไม่ต้องปักมันก็เหี่ยวไปเพราะฉะนั้นไซส์เนี่ยมันต้องพอสมควรยาวกิ่งอ่อนนะคือไซส์เนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงความยาวนะหมายถึงความแกร่งของเนื้อไม้คือถ้ามันยังใสๆเขียวๆอยู่เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปตัดมาให้มันสีแบบอันเนี้ยเนี่ยสีแก่ๆมีเกล็ดๆอย่างเงี้ยใช้ได้ใช่แต่ถ้าเกล็ดขนาดนี้เลยตัดตรงนี้เลยเนี่ยไม่ไหวอันนี้ก็จะออกช้าไปอีกเหมือนกันเพราะว่าแก่แล้วใช่เพราะแก่เกินไปแต่ไม่ตายแล้วครับตายยากเลยอย่างเงี้ยถ้าตัดตรงเนี้ยไปทำแต่ก็จะติดยากเหมือนกันใช่ไหมเน่ายากเลยแต่ติดมาก็งงแงไงเพราะฉะนั้นสร้างตั้งแต่ไซส์ประมาณนึงที่ยังไม่แก่และยังไม่อ่อนจนเกินไปนักน่าจะดีกว่าค่ะทีนี้คุณรดน้ำเครื่องปลูกมาเมื่อ3 วัน 5 วันที่แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นเครื่องปลูกเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีน้ำมากแล้วคุณก็ปักลงไปแบบนี้แล้วคุณบอกว่าอีก3 อาทิตย์มันถึงจะติดระหว่างคุณอนุบาลไม้ยังไงระหว่าง3 อาทิตย์นี้ผมลดเลยนะลดจากข้างบนเหรอใช่เฮ้ยคุณต้องบอกเทคนิคเวลาลูกน้องลดน้ำแล้วคุณโมโหก็ถ้ามันยังเปียกซกอยู่ก็มีคนไปลดไงหลังจากเนี้ยจากอันที่ปักใหม่ๆกี่วันคุณถึงจะเริ่มลดอีกทีเห็นว่าข้างหน้ามันเริ่มที่ไม่โรยหินก็เพราะมันเช็คดูสภาพของเครื่องปลูกง่ายมากถ้ามันเริ่มแห้งๆข้างบนแห้งๆแล้วยกดูเริ่มเบาๆก็ลดเลยนะถ้าคนแบบไม่มั่นใจก็ใช้วิธีการจุ่มน้ำแล้วก็ดูดขึ้นได้ไหมปักช้ำไม่ต้องหรอกลดน้ำมันก็จะช่วยให้เครื่องปลูกมันเข้าไปแพ็คในความโยกของมันด้วยไม่มีว่าลดน้ำแรงเกินไปแล้วล้มไม่มีหรอก็ต้องปักลึกนิดนึงปักลึกนะปักไปกลางกระถางเพราะฉะนั้นวิธีการจะเช็คว่าลดน้ำเมื่อไหร่ก็แค่ไม่มีวันที่แน่นอนขึ้นอยู่กับดูหน้าเครื่องปลูกเพราะว่าไซส์กระถางเราไม่เท่ากันถูกไหมเครื่องปลูกเราก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับยกแล้วเบาแล้วก็จุ่มทีนี้เมื่อกี้ข้ามไปที่เราไม่ได้พูดถึงเครื่องปลูกว่าเราใช้สูตรอะไรก็กลับไปดูคลิปเก่าของเราคือสูตรพีชสูตรพีชเหมือนเดิมที่เราใช้นั่นแหละนะคะส่วนผสมตามนี้ตรงนี้เลยเหรอครับใช่ตามนี้ค่ะแล้วเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีจบดีเองง่ายมากเลยนะครับใช่จิ๊บโซเป็นไม้ที่การทำปักช้ำง่ายมากซึ่งสรุปก็คือว่ามันง่ายแล้วก็ให้ผลตอบรับดีตายง่ายด้วยที่พูดงั้นดิตายง่ายคืออะไรตายง่ายไม่เห็นตายเลยถ้ามันติดแล้วถ้าติดแล้วก็ไม่ตายใช่ในระยะหนึ่งมันจะมีปัญหาอยู่แต่ถ้ากิ่งช้ำนี่ก็ไม่เคยเห็นมันเน่านะไม่จริงมันค่อนข้างจะอืดอยู่จิ๊บโซมีอยู่ก็มีเน่าปัญหาของมันก็คือลูกเล็กที่
ปัญหาคือไซส์ที่เราตัดมามากกว่าถ้าเราเลือกไซส์ดีก็ไม่เป็นไรป่ะไม้ป่าที่ได้มาอันนั้นก็คือปัญหาเยอะด้วยไม้ป่าเนี่ยคัตติ้งเนี่ยเหรอไม่ใช่คัตติ้งสิไม้แบบไม้โขดที่แบบไม่ก็เราพูดว่าถ้าคัตติ้งเนี่ยมันเกี่ยวไหมว่ามาจากโคลนไหนแล้วมันจะติดง่ายติดยากเหมือนกันหมดแล้วถ้าปักแล้วก็มีโอกาสที่จะให้เมล็ดได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเหมือนกับมีรากชุดใหม่ดอกเบลอเลยเราไม่ได้มาโชว์ให้ดูดอกเบิ่มเลยนี่พอไซส์มันเริ่มเป็นอย่างเงี้ยเริ่มแก่แล้วเริ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้วิธีการจะส่งน้ำเลี้ยงขึ้นไปไม่ถึงเริ่มยากแล้วก็เริ่มดอกก็เริ่มเหมือนที่เห็นดอกก็เริ่มฝ่อแล้วก็ทำสาวให้มันก็จับมันลงกระทบใหม่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีเทคนิคของคนเลี้ยงที่ไม่ได้คือของเราเนี่ยเราตั้งใจขยายพันธุ์เพราะมันเป็นอาชีพเราใช่ป่ะเราก็ขายเมล็ดขายต้นใช่ป่ะขายรับประทานมันก็จะต้องทำแบบนี้แต่ไม่ได้ห่วงฟอร์มว่าจะสวยไม่สวยไม่ใช่ใช่แต่ถ้าเขาเลี้ยงเพื่อแบบเอาสวยงามก็ไม่ต้องตัดเนาะก็ซื้อเราไปตั้งทำฟอร์มได้แต่ของเราผลิตออกมาป้อนตลาดเท่านั้นเองเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไม้ป่าเรายังตัดเลยเราไม่สนใจอยู่แล้วจบยังมีอะไรเพิ่มไหมไม่มีแล้วครับโอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนนะคะก็ต้องลาไปก่อนค่ะกับเทคนิคง่ายๆในการปักช้ำดอสทีเนียจิกโซไฟล่าค่ะคลิปหน้าสนุกมากเลยการสังเกตสัญญาณชีพของดอสทีเนียแล้วเหรอครับเปลี่ยนเป็นอื่นบ้างไหมอย่างอื่นก็รอเทปต่อไปหมายความว่าเวลาดอสเนี่ยมันใบเหลืองใบเน่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเคยทำแล้วบอกครับอันนั้นมันคุณต่อไม่ต้องต่อเดี๋ยวช่วยแบบง่ายๆเนาะก็รอไปติดตามในคลิปหน้ากันค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ